สข่าวราคาดอกไม้และเครื่องไหว้บูชาสักการะพระพรหมเอราวัณที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ราคาแพงถึงหลักหมื่นจริงหรือไม่วันนี้ข่าวสดลงพื้นที่มาตรวจสอบข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันค่ะถ้าเป็นอย่างนี้ประเทศไทยเสียหายมากกว่าไหมอยู่ดีๆคุณไม่ตั้งกล้องถ่ายเขาคุณถามเขาจะทำไหมว่าเขาเต็มใจคุณถ่ายหรือเปล่าคนถ่ายนี่ใครก็ไม่รู้คนถ่ายนี่ใครก็ไม่รู้ปิดป้ายไว้ทีนี้หนูเรียนถามตรงในราคาต้นทุนของดอกไม้ในแต่ละชิ้นเนี่ยมันแพงขนาดถึงเราต้องตั้งราคาใช่ตอนนี้ดอกไม้แพงมากเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีฝนตกน้ำท่วมแล้วมันแห้งใช่ไหมดอกไม้เราในราคาลดไปสักน้ำมันก็ขึ้นดอกไม้นี่คือคุณโลละเท่าไหร่เขาขายเป็นโลไม่ต้องขายเป็นโลขายเป็นร้อยขายเป็นร้อยดอกมันก็หลายบาทบางดอกก็ดีบางดอกไม่ดีเราก็ต้องทิ้งมันเขาค้ากันมาโดยส่วนตัวผมนะครับในฐานะที่ว่าผมเป็นไม่มักคุเทศก์นะครับก่อนที่เราจะให้ข้อมูลที่มันชัดเจนตรงนี้คือตัวผมเนี่ยอยู่บนรถก็คือได้แจ้งข้อมูลให้ชัดเจนว่าราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็จะแนะนำว่าให้ไปที่ศาลนะฮะที่ศาลพระผมเนี่ยเขาก็จะมีบอกราคาแล้วว่าชุดละประมาณ100 200 500เป็นพันก็มีครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะฮะแล้วขณะเดียวกันสำหรับนักท่องเที่ยวบางคนนะครับเขาสมหวังแล้วนะฮะเขาก็มีการแก้บนนะฮะซึ่งแก้บนตรงนี้คือในศาลพระพรหมเนี่ยเขาก็มีบอกไว้เรียบร้อยแล้วครับดังนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยก็สบายใจนะครับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เรื่องการที่ไหว้ศาลพระพรหมนะครับตามนี้กันก่อนประเด็นที่แบบนักท่องเที่ยวเขาบอกว่าราคาการไหว้เนี่ยอาจจะทะลุถึงหมื่นหรืออะไรเงี้ยเคยมีข่าวแบบนี้มาก่อนโดยส่วนตัวผมยังไม่ได้เจอนะฮะโดยส่วนตัวผมที่อย่างล่าสุดก็คือนักท่องเที่ยวของผมเนี่ยครับเขาก็ซื้อประมาณชุดละประมาณ 1,000 นะฮะ 1,000 อย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็จะมีระบุเรื่องของราคาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าสมมติข้างนอกเนี่ยเขาขายกันยังไงนี่ผมตรงนี้ผมไม่ทราบเลยครับถ้าเป็นแบบนี้เรากลัวว่ามันจะเสียชื่อการท่องเที่ยวในประเทศไทยไหมคะเรากลัวไหมว่าจะเสียชื่อตรงนี้ก็มีส่วนนะครับถ้าหากว่าเหมือนกับว่าเราใช้วิธีการว่าโกงนักท่องเที่ยวผมว่ามันก็โอกาสที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของคนในบ้านเราอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันโซเชียลครับมันก็ต้องทำให้ชื่อเสียงเราก็ต้องเสียหายบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะและตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ